กี้เขาก็ซื้อเป็ดเหรอป้าแล้ววิ่งไปถึงตรงไอ้3 แยกนี่มันไปถึงตรงไหนวิ่งถึงตรงไหน นี่ไหนดิเอาไหนดีอ่ะใส่นี่นะของพ่อจ้า มีขายกาแฟพะโล้จ้าแต่ว่าดูพี่เขาคงอ๋อค่ะ เลี้ยงทาน320นะ โอเคค่ะ ได้น้ำเก่งแน่นอนเล็กไม่ต้องใส่แล้วถ้าที่ต้องใส่ฟักกับใส่ขนมมันเป็นเรียกว่าขนมเบื้องอะไรคะ เอาวาง ขนมเบื้องชาววัง เนี่ย อ๋อ ทำไมล็อกเก็ตป้าสวยจังเลยรูปใครคุณแม่ใช่ไหมคะ แฟน อ้าว แฟนจะเป็นหมอเนี่ยไม่ขายนะทำไปเถอะเด็กขายได้แฟนฉันไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเขาประกวดมา10 เจ้าติดฉันนะจ๊ะเราจะเลือกฉันนะ ไม่แต่อีหน้าเค็มๆมันแปลกๆไม่เคยเห็นจริง อร่อยอร่อยอาหารนี่ฟรีไง เหมือนส่งเสริมชุมชนนะคะ อันนี้ก็น่ากะทิเค็มๆเนี่ยเหรอคะ ไม่ใช่นะ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเชื่อม มะพร้าวน้ำหอม แล้ว เชื่อม มาใส่ไข่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ